ในวันนี้ค่ะ NBT พิษณุโลกนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมารับชมบรรยากาศของพิธีบวงสรวงแม่ย่านางเรือพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะรวมทั้งการเปิดเทศกาลงานประเพณีแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2562 ค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจรวมทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลของฝีพายทุกๆคนด้วยค่ะที่บริเวณลานบุญด้านหน้าพระอุโบสถหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายวิทยามากปานรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานฝ่ายคารวาสและพระราชสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรประธานฝ่ายสงฆ์ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมการประกอบพิธีประเพณีบวงสรวงแม่ย่านางเรือและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เปิดงานประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเพณีเก่าแก่ที่บรรพบุรุษชาวเรือยาวตามวัดต่างๆในเขตลุ่มแม่น้ำน่านและลุ่มแม่น้ำยมในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานโดยถ้วยพระราชทานที่มอบให้กับเรือที่ชนะเลิศนั้นรวมระยะเวลาที่ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลติดต่อกันจนถึงปีนี้เป็นระยะเวลา38ปีซึ่งถือเป็นถ้วยแห่งความภาคภูมิใจและเกียรติยศของผู้ที่ได้ครอบครองการบวงสรวงแม่ย่านางเรือเป็นการบูชาเทวดาด้วยเครื่องสังเวยและดอกไม้ธูปเทียนเป็นประเพณีโบราณที่ถือปฏิบัติมาอย่างยาวนานเป็นการอัญเชิญขวัญแม่ย่านางให้สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ลำเรือและฝีพายทุกคนโดยจะมีพราหมณ์หมอครูหรือเจ้าของเรือเป็นผู้ทำพิธีเมื่อเตรียมเครื่องสังเวยเรียบร้อยแล้วจะจุดธูปเทียนกล่าวอัญเชิญแม่ย่านางให้มารับเครื่องเส้นไหว้และขอให้คุ้มครองปกปักรักษามิให้เกิดอันตรายใดๆจากนั้นจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ด้วยกิ่งทับทิมโดยแม่ย่านางเรือนั้นจะหมายถึงผีหรือเทพผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ประจำเรือแต่ละลำเจ้าของเรือจะมีความเชื่อว่าเรือทุกลำเป็นเพศหญิงมีแม่ย่านางสิงสถิตอยู่ที่โขนหัวเรือชาวเรือที่ต้องออกเรือต้องกลับไหว้บูชาเพราะเชื่อว่าแม่ย่านางเรือจะดลบันดาลให้ชาวประมงหรือผู้ที่เป็นเจ้าของเรือนั้นประสบกับความสำเร็จตามที่ปรารถนาโดยจะผูกด้ายขาวด้ายแดงและผ้าแดงที่โขนหัวเรือก่อนออกเดินทางทุกครั้งและจะพูดกับแม่ย่านางเรือว่าอย่าให้มันขัดอย่าให้มันคล่องให้คล่องให้คล่องให้แคล้วให้แคล้วทุกอย่างให้ประสบชัยให้โชคดีและด้วยเหตุดังกล่าวแม่ย่านางเรือจึงกลายเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของเทพผู้พิทักษ์ปกป้องคุ้มครองเรือที่ให้คุณให้โทษได้ผู้ขับขี่จึงมีความเคารพยำเกรงต่อแม่ย่านางจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยดังนั้นการประกอบพิธีบวงสรวงสักการะบูชาองค์หลวงพ่อเพชรและแม่ย่านางเรือยาวจังหวัดพิจิตรนั้นจึงถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเอาเลิกเอาชัยแห่งการเริ่มต้นงานประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรรวมทั้งจะเป็นการประทานพรแก่ผู้ที่เข้าแข่งขันและผู้ที่เดินทางมาเที่ยวชมงานให้ประสบแต่ความสุขโชคดีและนี่เป็นสัญญาณว่าประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วผู้แข่งขันเรือยาวหรือเรือยาวที่จะมาแข่งขันในจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสนามที่มีความยิ่งใหญ่นะครับตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นในการรักษาความยิ่งใหญ่ครั้งนี้เองนะครับจังหวัดพิจิตรก็จัดอย่างเต็มที่นะครับมีจำนวนเรือที่มาแข่งขันทั้ง8ประเภทเนี่ยนะครับ52 ลำนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครับของผมขออนุญาตเป็นในนามของชาวจังหวัดพิจิตรทั้งหมดนะครับเชิญชวนพี่น้องทั่วทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิจิตรเราเองนะครับจังหวัดใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวนะครับได้ใช้เวลาว่างนะครับได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรนะครับในงานแข่งเรือประเพณีประจำปี 2562 นะครับรับรองไม่ผิดหวังครับในการมาชมมาชิมนะครับแล้วก็มาเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรในงานประเพณีแข่งเรือ 2562 ครับสำหรับงานประเพณีแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีนี้นั้นจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมจนถึงวันที่ 8 กันยายน 2562 ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทรรศการภาพถ่ายพร้อมกับการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปร้านค้าประชารัฐและฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปิน
ซึ่งไฮไลท์ของการจัดงานคือวันที่ 7 กันยายน 2562 กับการจำลองขบวนพยุหยาตราทางชลมาศสำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดพิจิตรชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2562 นี้ใครจะได้เป็นเจ้าแห่งสายน้ำนะคะจะต้องไม่พลาดการติดตามรับชมการถ่ายทอดสดรวมทั้งบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรในวันที่ 7 และ 8 กันยายน 2562 นี้ที่บริเวณลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรปิยะฉัตรเกตน้อยถ่ายภาพมยุรีนำสวรรค์ NBT พิษณุโลกรายงาน